ำศัพท์พื้นฐานของไทยที่ควรจะรู้คำศัพท์พื้นฐานของไทยที่ควรจะรู้คุณเป็นใครคุณคือใครคุณเป็นใครคุณคือใครฉันเป็นครูฉันเป็นครูคุณอยู่ที่ไหนคุณอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่โรงเรียนฉันอยู่ที่โรงเรียนคุณมากับใครคุณมากับใครฉันมากับแม่ฉันมากับแม่คุณไปไหนคุณไปไหนฉันไปตลาดฉันไปตลาดคุณให้อะไรกับเขาคุณให้อะไรกับเขาฉันให้เงินกับเขาฉันให้เงินกับเขาคุณกำลังทำอะไรคุณกำลังทำอะไรฉันกำลังทำอาหารเย็นฉันกำลังทำอาหารเย็นคุณมีเงินไหมคุณมีเงินไหมฉันมีเงิน500 บาทฉันมีเงิน500 บาทเขาพูดอะไรเขาพูดอะไรเขาพูดว่าหิวข้าวเขาพูดว่าหิวข้าวคุณเห็นแมวไหมคุณเห็นแมวไหมฉันเห็นแมวเดินไปทางโน้นฉันเห็นแมวเดินไปทางโน้นคุณส่งอีเมลหรือยังคุณส่งอีเมลหรือยังฉันส่งอีเมลแล้วฉันส่งอีเมลแล้ววันนี้คุณจะไปโรงเรียนไหมวันนี้คุณจะไปโรงเรียนไหมวันนี้ฉันจะไปโรงเรียนวันนี้ฉันจะไปโรงเรียนคุณจะไปกับฉันไหมคุณจะไปกับฉันไหมฉันจะไม่ไปกับคุณฉันจะไม่ไปกับคุณคุณได้รับอีเมลไหมคุณได้รับอีเมลไหมฉันได้รับอีเมลแล้วฉันได้รับอีเมลแล้วคุณมาจากไหนคุณมาจากไหนฉันมาจากอเมริกาฉันมาจากอเมริกาของขวัญนี้สำหรับใครของขวัญนี้สำหรับใครของขวัญนี้สำหรับพ่อของขวัญนี้
สำหรับพ่อฉันเคยกินสลัดไทยแต่ฉันไม่ชอบฉันเคยกินสลัดไทยแต่ฉันไม่ชอบฉันเคยกินสลัดไทยแต่ฉันไม่ชอบเพราะว่าเผ็ดฉันเคยกินสลัดไทยแต่ฉันไม่ชอบเพราะว่าเผ็ดสยามพารากอนไกลไหมสยามพารากอนไกลไหมสยามพารากอนไม่ไกลสยามพารากอนไม่ไกลสยามพารากอนใกล้ไหมสยามพารากอนใกล้ไหมสยามพารากอนใกล้ใกล้สยามพารากอนใกล้ใกล้คุณจะมาที่นี่ไหมคุณจะมาที่นี่ไหมฉันจะมาที่นี่อีกครั้งฉันจะมาที่นี่อีกครั้งคุณจะไปกินอาหารกลางวันตอนนี้ไหมคุณจะไปกินอาหารกลางวันตอนนี้ไหมฉันจะไปกินอาหารกลางวันตอนนี้ฉันจะไปกินอาหารกลางวันตอนนี้ที่นั่นมีชายหาดไหมที่นั่นมีชายหาดไหมมีที่นั่นมีชายหาดมีที่นั่นมีชายหาดไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมฉันไม่ไปด้วยกันกับคุณฉันไม่ไปด้วยกันกับคุณฉันชอบกินอาหารไทยมากๆฉันชอบกินอาหารไทยมากๆคุณชอบเล่นฟุตบอลไหมคุณชอบเล่นฟุตบอลไหมฉันไม่ชอบเล่นฟุตบอลฉันไม่ชอบเล่นฟุตบอลกรุณาปิดประตูด้วยค่ะกรุณาปิดประตูด้วยค่ะคุณพูดภาษาไทยได้ไหมคุณพูดภาษาไทยได้ไหมฉันพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยฉันพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยคุณกินข้าวหรือยังคุณกินข้าวหรือยังใช่ฉันกินข้าวแล้วใช่ฉันกินข้าวแล้วคุณยังอยู่ที่บ้านไหมคุณยังอยู่ที่บ้านไหมฉันยังอยู่ที่บ้านฉันยังอยู่ที่บ้านคุณเคยไปอเมริกาไหมคุณเคยไปอเมริกาไหมฉันไม่เคยไปอเมริกาฉันไม่เคยไปอเมริกาคุณชอบมะม่วงหรือแตงโมคุณชอบมะม่วงหรือแตงโม
ฉันมีบ้านและมีสวนฉันมีบ้านและมีสวนฉันอาจจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ฉันอาจจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ฉันกินอาหารทุกวันฉันกินอาหารทุกวันถ้าจะไปทำงานต้องกินข้าวก่อนถ้าจะไปทำงานต้องกินข้าวก่อน